อันนี้ขอกินนะครับ เฮ้ยอันนี้ขอแล้วครับ ทำอะไรเนี่ยกินโอ้แย่งอะไรเนี่ยทำไมเป็นคนอย่างนี้เนี่ย อันนี้ผมคืนก็ได้ครับ เอ้ยคืนด้วย ได้ครับ อืม อร่อยใช่ไหมครับ อร่อยดิแย่งผมกินได้ไงเนี่ย นี่ผมขอโทษด้วยนะที่ผมแย่งกินแต่มันอร่อยจริงๆครับ อ๋อ อันนี้ขอนะคนไทยมีน้ำใจกัน โอ้ แบ่งกันครับแบ่งกันครับ อันนี้ การแบ่งกัน เอาจริงดิ ใช่แบ่งกันกินแล้วอันนี้ก๋วยเตี๋ยวเรือต่อคิวนะครับอยู่บางละมาดนะใกล้ตลาดน้ำคลองรัตนมยมมากันได้ครับ